สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำเค้กชิฟฟ่อนใบเตยมะพร้าวอ่อนค่ะสูตรเค้กใบเตยเนื้อนุ่มด้านบนตกแต่งด้วยเนื้อมะพร้าวอ่อนหอมอร่อยจะทำทานเองหรือว่าทำเป็นอาชีพเสริมเพื่อสร้างรายได้ก็สามารถทำได้ง่ายๆค่ะเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะก่อนอื่นก็มาเปิดเตาวอร์มไฟก่อนค่ะจะอบที่อุณหภูมิ160องศาก็จะวอร์มไฟไว้ที่170องศาเพื่อป้องกันไฟลดลงจากการที่เราเปิดปิดเตาค่ะต่อไปเราก็มาทำน้ำใบเตยเข้มข้นค่ะจะใช้ใบเตย6ใบค่ะแล้วก็น้ำเปล่า150 ml น้ำทั้งสองอย่างใส่ลงไปในโถปั่นค่ะแล้วก็ปั่นให้พอหยาบถ้าไม่มีเครื่องปั่นก็นำไปตำให้แหลกได้ค่ะเมื่อปั่นเสร็จแล้วก็นำไปกรองผ่านผ้าขาวบางหรือกระชอนค่ะแล้วก็บีบคั้นเอาแต่น้ำเราก็จะได้เป็นน้ำใบเตยเข้มข้นแบบนี้ค่ะต่อไปเราก็จะมาแยกไข่ค่ะจะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน3ฟองแยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกันค่ะข้อควรระวังก็คืออย่าให้มีไข่แดงติดไปในไข่ขาวค่ะไม่งั้นอาจจะทำให้การตีไข่ขาวของเราตีไม่ขึ้นค่ะเมื่อแยกไข่เสร็จแล้วต่อไปเรามาทำส่วนผสมของไข่แดงกันก่อนค่ะใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไปตามด้วยนมสดน้ำมันพืชและน้ำใบเตยเข้มข้นค่ะกรณีที่ไม่มีใบเตยหอมเพื่อนๆสามารถใช้กลิ่นใบเตยผสมน้ำแทนน้ำใบเตยเข้มข้นได้นะคะคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะจากนั้นเราจะใส่แป้งค่ะนำแป้งเค้กและผงฟูใส่ลงบนที่ร่อนจากนั้นร่อนแป้งและผงฟูลงไปในส่วนผสมค่ะเสร็จแล้วใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็วค่ะคนจนไม่เหลือเม็ดแป้งนะคะเมื่อเข้ากันดีก็พักไว้ก่อนค่ะต่อไปเราก็มาตีไข่ขาวค่ะเปิดสปีดความเร็วกลางตีไข่ขาวให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยจากนั้นใส่ครีมออฟทาท่าค่ะถ้าไม่มีสามารถใช้น้ำมะนาวหรือน้ำส้มสายชูแทนได้ค่ะเสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลค่ะทยอยใส่น้ำตาลทรายจำนวน3ครั้งจนกระทั่งน้ำตาลทรายหมดค่ะจากนั้นก็ตีไข่ขาวต่อค่ะจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวลเป็นริบบอนตั้งยอดปานกลางประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะเสร็จแล้วตีต่อด้วยความเร็วต่ำประมาณ30วิเพื่อตัดอากาศค่ะต่อไปเราจะนำไข่ขาวที่ตีได้มาผสมกับส่วนผสมของไข่แดงค่ะโดยเราจะทยอยตักไข่ขาวมาผสม3ครั้งค่ะแต่ละครั้งก็ให้เราคนตะล่อมด้วยความเบามือค่ะจะคนตะล่อมด้วยตะกร้อมือหรือว่าไม้พายก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละท่านเลยนะคะสำหรับแจ็คก็จะถนัดด้วยการคนตะล่อมด้วยตะกร้อมือและปิดท้ายด้วยการใช้ไม้พายคนตะล่อมเก็บรายละเอียดเพื่อจะได้รวดเร็วขึ้นค่ะเมื่อคนจนเข้ากันดีแล้วก็ไปเตรียมพิมพ์ค่ะจะใช้เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมขนาด7x7x2 นิ้วค่ะทาเนยหรือน้ำมันที่ก้นถาดจากนั้นวางกระดาษรองอบลงไปเสร็จแล้วเทส่วนผสมที่ได้ใส่ลงไปในถาดได้ทั้งหมดเลยค่ะเทส่วนผสมหมดแล้วให้เราเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศค่ะจากนั้นให้นำเนื้อมะพร้าวมาวางตกแต่งด้านบนค่ะวางให้ทั่วดูตามคลิปเลยนะคะวางเนื้อมะพร้าวเสร็จแล้วยกเข้าเตาอบได้เลยค่ะอบด้วยอุณหภูมิ160องศาใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมจากวางไว้ชั้นล่างของเตาอบค่ะจะใช้เวลาอบอยู่ที่ประมาณ25นาทีทั้งนี้ขึ้นอยู่กับเตาของแต่ละท่านที่ใช้ด้วยนะคะเมื่อเค้กสุกแล้วก็นำออกจากเตาเคาะเบาๆเพื่อให้เค้กเสร็จตัวแล้วก็พักเขาไว้ให้เย็นค่ะเมื่อพักไว้จนเย็นแล้วเราก็นำเค้กออกจากพิมพ์ค่ะใช้มีดกรีดด้านข้างนะคะแล้วก็คว่ำลงจากนั้นดึงถาดออกและดึงกระดาษรองอบออกค่ะเสร็จแล้วก็นำไปตัดพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะเค้กชิฟฟ่อนใบเตยมะพร้าวอ่อนสูตรนี้เนื้อนุ่มหอมมะพร้าวอ่อนทำง่ายมากๆเลยค่ะจะทำทานเองหรือว่าจะทำเป็นอาชีพเพื่อสร้างรายได้ก็สามารถทำได้ง่ายๆค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ
สำหรับเพื่อนๆที่ดูอยู่สามารถกดส่งหัวใจหรือพูดคุยทักทายกันได้ในคอมเมนต์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แจ็คด้วยค่ะ และหากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แจ็คต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ